ข้อความในมือถือแจ้งเตือนขึ้นมาผมรู้ได้เลยว่าเป็นข้อความของคุณที่ส่งนั้นให้อ่านข้อความบรรทัดสุดท้ายจากเธอแค่ข้อความของคุณที่ทำให้ฉันนั้นร้องไห้เพิ่งพิมพ์ทิ้งไว้ไม่นานตอนที่เธอเดินจากกันไปแค่ข้อความของคุณที่ทำให้ผมยิ่งเสียใจเธอเพิ่งพิมพ์ส่งมาเมื่อวานก่อนที่เธอมาหายไปเมื่อคืน